ร็วเบบี้กินน้แป๊บเดียวแป๊บเดียว ำเสียงอะไรฉันลืมกระรอกอันนี้ มีกระรอกเหรอลูก กระรอกหลูป่าก ระรอกอยู่ป่าก ระรอกหลูป่าค่ะลูกเล็กกระรอกหลู หนูชอบเดินป่าปะ นอกกลัวกระรอก กระรอก Det sista gøy å gå i jungelen. ลุงนึง Ja, du er en liten jungelpike. ป๊าป๊าพี่โตอาลาปิว You don't jump like that next time. Hæ? You just tell her, don't jump like that next time. Ja. ไม่ต้องถ่ายก่อน ใบขนมต้มปูรองเลย เนี่ยก็จะปูนี่เป็น เอาหรือว่าพี่ตัดให้ อันนี้ได้แล้วนะ ถ้าไผ่พี่ผ่าไม่ต้องผ่านะเพราะว่ามัน นี่ นี่เหรอ ดูรีดกระเพรา อืม เอาไฟก่อน จ้าลูกไอ้คิว เ
ถูกมันนะ จ้ะคนหาว่าแคทเลยเสียดายไม่มีใบกล้วยใหญ่ๆ ยังไม่หา ไม่เป็นไรพี่ควรอยู่กับน้องเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียวเห็นไหม ให้พี่วางไงบอกพี่ไม่เป็นไรไม่สกปรกหรอกอ่ะพี่วางไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เดินไปเอาไปกล้วยให้ มาให้หนูกินสแน็คนะอ่ะเบบี้ You like it? I love it. Mm. ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร ป๊าป๊ากินปลาไหมคือ น้องไม่เล่นอย่างนั้น กินปลาไหมไม่อยากกินปลาไหมครับป๊าป๊า ไม่จับเลย ป๊าป๊ากิน น้องจับ ถั่วกินถั่วก่อน ให้น้อง กินได้กิน ใส่อันนี้ อืม สองอันเล็กก็สองอันเล็กที่มีของเอามะนาว น้องเล่นมั่วไปหมดลูกไม่เล่นให้เราถ้าหนูเล่นเดี๋ยวป๊อปไม่พาเข้าป่านะ เคฟ อืม ไม่ต้องตัดทิ้งหรอกครับ สักสี่ให้เป็น เอาคิวคัมเบอร์ให้น้องชอบหอมแดงไม่ต้อง น้องกินตรงนี้นะ โอ้แค่ดูน้องกินอ่ะแค่ดูน้องกินเก่งจังเลย It's for her ไหมนะ จับ อืม เขาจับเกียร์ อืม จับเกียร์ Lovely. อันนี้ จับเกียร์ There's your cap เขาจับ ไม่มี จับเกียร์อะไรหน่อยเขาจับเกียร์อะไรเขาจับเกียร์อะไรนี้เขาจับเกียร์อะไร
กินให้ป๊าดูหน่อยดิอร่อยไหมยิ้มให้ป๊าดูดิ เนาะ มองป๊าหน่อยดิ ข้าวจิก ข้าวติดเดี๋ยวมองป๊าหน่อยดิ เอาข้าวจิกก่อน จับดีๆนะเดี๋ยวข้าวหกแค่เดียวมัน Mammaให้ป๊าดูดิ ไข่ที่กิน มันพี่เจ็บเป็นทำอะไรไม่ก็ได้ จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้ อร่อยปะคะ อะไร โอ้โหไม่รู้อ่ะ ป๊าไอเจอเบบี้กินน้ำอร่อย How's that? อร่อยมาก อร่อยมากจ้ะ หอมไผ่ด้วย